แล้วก็แดงถูกไหมคะพี่เองนี่ก็ใส่เสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันน้ำเงินเนี่ยค่ะเขาจะเป็นการวิ่งผลัด4x5หมายความว่ายังไง4x5ก็คือ4คนเรามาเป็นกลุ่มแก๊งกันการวิ่งผลัดครั้งนี้จะแตกต่างจากการวิ่งทั่วไปที่เราเคยวิ่งนะเพราะนี่จะเป็นการวิ่งแบบกับเพื่อนเป็นการวิ่งส่งต่อความสุขและความสนุกนะฮะไม่ต้องรันวิ่งคนเดียวจนจบงานไม่เหมือนมาราธอนทั่วไปนั้นจึงความตื่นเต้นและความสนุกสนานเพื่อเรามีเพื่อนมาวิ่งด้วยแบบนี้นะเอางี้กันแล้วก็แบ่งนะเป็นประเภทการวิ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด3ประเภทด้วยกันนะครับเอาแบบอึดๆเลยนะ4x10อันนี้จะเป็นป้ายสีแดงคนที่มาเช็คอินในแถบป้ายสีแดงเนี่ยคุณก็จะได้รับเสื้อที่มีแถบสีแดงแล้วก็รับทีมที่มีแบบสีแดงนะครับอันนี้คือ4x10ประเภทที่2มาก็จะเป็นสีน้ำเงินที่พลอยบอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็น 4x5 เลนกลางเลยค่ะชัดเจนมีทั้งสีแล้วก็มีทั้งระยะให้คุณเห็นด้วยแล้วก็ถัดมาท้ายสุดสีเหลือง 2x5 ค่ะครับดังนั้นเสื้อเราจะสีแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับการระยะประเภทการวิ่งของเราใช่แล้วค่ะย้ำหน่อยนะคะว่าวันนี้เรามีการปิดถนนบางนาตราดขาออก 100% เต็มฉะนั้นทุกท่านนักวิ่งทุกคนในวันนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะใช่แล้วครับมันก็ไม่เสียค่าทางด่วนด้วยนะครับอย่างที่บอกไปฮะว่าเราจะแบ่งจุดสตาร์ทออกเป็นทั้งหมด3ประเภทนะครับรอบแรกนะครับก็คือ 4x10 สีแดงนะครับรอบที่2ก็คือ 4x5 สีน้ำเงินครับแล้วรอบที่3ครับสีเหลือง 2x5 Managing Director of the Mega Bangna and Mega City Project as Air Development to give the opening speech. Morning everyone to Mega Bangna. Great to see so many people here this morning. I just want to get a quick announcement in before we start. I know you're all ready to start the race. So welcome again to Mega Relay 2017. Three main things I want to highlight for you. We have three sort of purposes for this big event. The first one is of course to get people to exercise. The second one is to try to promote teamwork. So for you to work with your friends, practice as friends and achieve as a team. And then the third thing, of course, this is also a charity event. So all proceeds goes to charity. So thank you very much again for coming. Hope you have a great day and good luck in the race. Thank you. ทุกคนเลยตอนนี้ค่ะมาอยู่กันนะคะสำหรับคณะของเราจะได้กินบาเจียวค่ะยาซิเปโซนะคะที่อยู่ในงานนี้เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ท่านที่ยังไม่ได้ท่านที่ได้สีแดงแบบฮอนด้าแต่ไม่ใช่เสื้อวิ่งนะคะสีประมาณ7 นาที 6-7 นาที1 ชุดค่ะ4x5นะครับถอยเข้าไปด้านในที่1นะวันนี้คุณขอที่ป้ายเดินทางเลยแนะนำให้ทานเลยนะคะเดี๋ยวละลายค่ะแนะนำให้ทานเลย26-19 400 2เป็นไงครับอู้ไปเยอะเลยครับโอ้โหเวลาพี่นันดีมากนะครับคุณพี่กี่นาทีเนี่ยพี่นันเหรียญครับเดี๋ยวถ่ายรูปนี้ก่อนก็ได้ครับรางวัลแห่งความพยายามของพี่นันจะเห็นแล้วมาดูดิ